บ่เย็นยังเลยเฉพาะรถอันนั้นเนาะทันทีนั่งบนรถขั้นดำปนันมองเขาชั้นๆแล้วโอ้โหก็สีเขียวอ่ะแต่ของฝนดิมันหมอกหมอกฝุ่นยังไงมันฝนดิหมอกดิหมอกรู้แล้วเขาเปิดไฟหนาวหมอกถ่ายรูปกับซ้ำว่าถ่ายแล้วเลี้ยวว่าเย็นเลยวันนี้วันที่18 ตุลา 2564นะครับมาทางเป็นก็ได้เก็บเป็นบ่าย 2:17ไปก่อนมาแบบเรียบรู้ไปเรื่องแล้วก็โดดมาเดี๋ยวเจ้าของทุกคนเห็นอยู่เจอเฮ้ยคนละทางเจอลื่นเบิด